ระบบ 1S 2S 3S 4S มันคืออะไรเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับเราจะรู้ได้ไงว่าเราจะใช้แบบไหนนะสวัสดีครับช่องแจ๋วกับจอยครับสำหรับวันนี้ก็จะพามาทำการแพ็คแบตลิเธียมนะครับแล้วก็มันต้องใช้อะไรบ้างในการแพ็คนะครับที่มีตัวอย่างให้ดูวันนี้ก็จะมี18650นะครับขนาด18650ที่มันชื่อ18650เพราะว่าแบบนี้นะเส้นผ่านศูนย์กลางมัน18 มมนะครับความยาว 6.5 เซนอย่างตัวนี้ที่เป็น26700เราก็ลองวัดดูนี่ครับเส้นผ่านศูนย์กลาง 2.6 เซนแล้วก็ความยาวน่าจะประมาณ7 เซนครับ26700ตัวนี้จะเป็นลิเธียมฟอสเฟตเจอได้กับงานพวกโซลาร์เซลล์นะนอกจากนี้ก็จะมีแบตลิเธียมโพลิเมอร์นะพบได้ตาม power bank นะตัวลิเธียมโพลิเมอร์มันจะมีความจุต่อแผ่นค่อนข้างเยอะนะอย่างบางตัวนี้จุถึง 10,000 mAh เลยนะสำหรับอุปกรณ์ที่จำเป็นในการแพ็คลวดนิกเกิลถ้าใครไม่มีเครื่องสปอตก็จะต้องบัตรกรีเอานะสามารถบัตรกรีได้นะแต่ว่าต้องใช้ความเร็วแล้วก็อย่าแช่แรงนานนะเพราะมีระบบป้องกันถ้าเราแช่นานตัวขั้วมันจะดีดออกแบตมันจะเสียนะมีมิเตอร์วัดไฟดิจิตอลมิเตอร์เครื่องเชื่อมจุดนะครับที่ขาดไม่ได้ก็จะเป็นตัวนี้ BMS ผมต่อไว้คร่าวๆเดี๋ยวจะมาอธิบายนะว่ามันต่อยังไงนะระบบ 1S 2S 3S 4S มันคืออะไรเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับแรงไว้แบตเตอรี่เชื่อมวงจร BMS มีไกลมีพวกเทปกาวต่างๆนะปกติการต่อวงจรของแบตลิเธียมนะมันก็จะมีอยู่หลักๆ3แบบคือแบบที่1ก็1เซลล์แบบนี้นะ 1S ประมาณนี้แบบที่2เราก็จะต่อเป็นแบบขนานครับขนานเขาจะเรียกในภาษาช่างว่าP นะครับอย่างตัวนี้ก็ 2P นะครับถ้า1อันก็คือ 1P ไม่ได้ขนาดนะเป็น1เซลล์ธรรมดาตัวนี้เป็น 2P ขนานกัน2ก้อนนะถ้าสมมุติมาขนานเข้าไปอีกการขนานก็คือเอาบวกชนบวกเนาะเชื่อมขั้วบวกเข้าหากันแล้วก็เชื่อมขั้วลบเข้าหากันแบบนี้นะคือการขนานก็จะเพิ่มความจุเพิ่มแอมป์ของแบตเตอรี่นะครับส่วนการนำมาต่อกันก็จะเรียกว่าการอนุกรมเนาะเอาแบตขั้วบวกมาชนขั้วลบต่อ2ต่อ3กันแบบนี้มันก็จะเพิ่มสมมุติตัวนี้3.7 ตัวนี้ก็จะเป็น 7.4 ก็11กว่าอะไรประมาณนี้ครับก็บวกขึ้นไปนะแต่ถ้าการขนานโวลต์มันจะไม่เพิ่มนะครับโวลต์ก็คืออยู่ที่ประมาณ 3.7 ถึง 4 โวลต์ธรรมดาแต่ว่ามันจะได้กระแสเพิ่มสมมุติแต่ละก้อนมันกระแส2 แอมป์พอเราขนานกันปุ๊บมันก็จะได้กระแสเป็น4 แอมป์นะก็จะใช้งานได้นานขึ้นความหมายนะครับนอกจากนี้แล้วนะเราสามารถต่อแบบผสมก็ได้นะแบบที่1ก็คือแบบก้อนเดียวเนาะแบบที่2ก็คือการขนานแบบนี้แบบที่3ก็จะเป็นแบบนำมาต่อเป็นอนุกรมเนาะสุดท้ายมันสามารถนำแบบที่เราขนานแบบนี้มาต่อเป็นอนุกรมเป็นแบบผสมได้นะเราขนาน3ชุดประมาณนี้แล้วก็มาอนุกรมกันมันก็จะเพิ่มทั้งกระแสแล้วก็เพิ่มทั้งโวลต์ด้วยนะครับตีคร่าวๆก็ก้อนละ4 โวลต์เนาะ4 3 12นะแล้วก็กระแสปกติถ้าเราใช้ก้อนเดียวมันก็จะเป็นกระแส2 แอมป์ถ้าเราขนานปุ๊บถ้ามาอนุกรมก็จะเป็น12 โวลต์แอมป์ก็จะเป็นนับเป็นคู่แบบนี้นะแอมป์ก็จะนับ2 แอมป์2 แอมป์เป็น4 แอมป์แอมป์ก็จะนับรวมแบบนี้นะครับถ้าใครเคยเรียนพวกไฟฟ้าเบื้องต้นจะพอเข้าใจเนาะว่าการขนานมันจะเพิ่มแอมป์ขึ้นการอนุกรมจะเป็นเพิ่มโวลต์สำหรับสิ่งที่สำคัญในการใช้งานแบตลิเธียมเนาะก็คือตัว BMS นะวงจรป้องกันต้องใส่ทุกครั้งที่จะใช้งานนะเพราะว่า1ก็คือป้องกันกระแสเกินเวลาเราชาร์จพอเต็มมันก็ตัดแล้วก็ป้องกันกระแสไฟฟ้าต่ำเกินไปจนแบตมัน
เสียได้นะครับนอกจากนี้ก็จะป้องกันเรื่องการช็อตพอวงจรมันช็อตปุ๊บไอตัว BMS ตัวนี้ก็จะตัดการทำงานให้แบตมันก็จะไม่ระเบิดนะเป็นเรื่องของความปลอดภัยตัวนี้ต้องใส่ทุกครั้งที่เราจะใช้งานเลยนะครับสำหรับ BMS เวลาเราซื้อเนาะมันก็จะมี 1S 2S 3S เราจะรู้ได้ไงว่าเราจะใช้แบบไหนนะเราก็ต้องดูที่โวลต์ที่เราต้องการเนาะวงจร 1S ก็คือ1ก้อนแบบนี้ที่ผมบอกไว้เมื่อกี้นะ 1S ก็คือ1ก้อนสมมุติเรามาต่อ2ก้อนแบบนี้แรงดันไฟประมาณ7โวลต์กว่า8โวลต์ประมาณนี้ก็จะเรียกว่า 2S นะครับ2ซีรีส์พอเราเอาก้อนที่3มาใส่เข้าไปมันก็จะเป็น 3S นะครับตัวนี้วิธีการเลือกซื้อตัว BMS เนาะว่าเราจะใช้กี่ S นะครับสมมุติเราอยากได้12โวลต์เราก็ต้องใช้แบต3ก้อนเราก็ต้องเลือกระบบที่เป็น 3S นะครับนอกจากนี้เราก็ยังต้องดูเรื่องของกระแสที่มันจ่ายได้สูงสุดเนาะอย่างตัวนี้มันก็จะเป็น 3S 20 แอมป์จ่ายสูงสุดได้20 แอมป์เนาะรับไฟได้สูงสุดที่20 แอมป์ก็แสดงว่ามันเอามาขนานเอาแบตพวกนี้มาขนานกันได้ประมาณไม่เกิน10ก้อนเนาะประมาณ 7-8 ก้อนแล้วค่อยมาต่อใช้งานอะไรประมาณนี้ครับเพราะว่ากระแสสูงสุดมันรับได้ที่20 แอมป์เราก็ต้องมี safety factor เอาอย่างแบบปลอดภัยหน่อยก็ขนาดแค่5ก้อนอะไรประมาณนี้ให้มันเป็น2เท่าของวงจรที่มันรับได้เนาะก่อนที่เราจะทำการแพ็คแบตเราต้องเอาแบตพวกที่เรามีอยู่เนี่ยมาทำการบาลานซ์เซลล์ก่อนนะครับการบาลานซ์ก็คือการขนานแบตนี่แหละทิ้งไว้สักคืนเนี่ยเชื่อมบวกลบใส่กันสมมุติเราจะทำการแพ็คแบตอยู่20ก้อนเราก็ต้องทำการแพ็คทำการขนานแบตทั้ง20ก้อนไว้นะครับแล้วก็แบตควรจะเป็นรุ่นที่ความจุใกล้ๆกันเนาะเพราะว่าเวลาเรามาขนานแล้วก็มาอนุกรมกันแล้วให้มันหมดพร้อมๆกันนะครับแบตมันก็จะใช้ได้นานไม่งั้นตัวที่แบตมันมีความจุน้อยมันจะหมดก่อนแล้วก็ไอ้เจ้าตัว BMS มันจะสั่งตัดการทำงานก่อนนะครับตัวอื่นมันก็ยังไม่หมดเลยอะไรประมาณเนี้ยนอกจาก BMS ก็จะมีชุดBMS ที่มีบาลานซ์ในตัวด้วยนะครับวงจร Active Balance ก็คือมันสามารถชาร์จแบตสมมุติเรามีอยู่3ก้อนแบบนี้ถ้าเราต่อวงจร Active Balance นะBMS ที่มี Active Balance หรือว่าเป็น Active Balance นะครับร่วมกับ BMS สมมุติแบตตัวนี้มันลงโวลต์มันต่ำกว่าเพื่อนมันก็จะบาลานซ์จากเซลล์ข้างๆมานะจากตัวนี้มาก็จะตัวนี้ก็จะทำการสั่งชาร์จเซลล์นี้ให้ไฟมันเท่ากันนี่คือ Active Balance นะนอกจากนี้ก็จะมีตัว Adapter Charge นะแบตเตอรี่แต่ละชนิดมันก็จะมีตัว Adapter Charge แล้วก็โวลต์ที่ชาร์จต่างกันอยู่นะครับอย่าง 12.6 โวลต์ตัวนี้จะเป็นแบตชาร์จแบตลิเธียมไอออนแบบนี้นะเพราะว่าแบตลิเธียมไอออนเนี่ยไฟมันจะอยู่ที่ประมาณ 3.7 ถึง 4 จุดกว่าๆนะประมาณ 4.2 โวลต์เนี่ยเวลามันเต็มนะส่วนไอลิเธียมฟอสเฟตเนี่ยมันจะอยู่ที่ประมาณ 3.6 โวลต์ถึง 3.8 เวลาชาร์จเต็มแต่ว่าความจุตัวนี้มันจะได้เยอะกว่าก็ต้องใช้ตัวชาร์จให้ตรงรุ่นด้วยนะครับเวลาซื้อที่ชาร์จสมมุติตัวนี้ก็จะเป็นชาร์จระบบ 3S นะ12 โวลต์แต่ว่าต้องเป็นแบตลิเธียมไอออนนะสำหรับวันนี้เราจะมาลองแพ็คแบตขนาด 3S เนาะ12 โวลต์ 3S ก็จะมี3ก้อนแบบนี้ต่ออนุกรมนะแบบนี้เขาเรียกว่า 3S 3S 1P เนาะถ้า 3S 2P คนความรู้นะ 3S 2P เราต้องขนาน2ชุดแบบนี้ประมาณนี้นะ 2P ถ้าสมมุติ 3P มันก็ต้องขนานเข้ามาอีก3ก้อนเรียกว่า 3S แล้วก็ 3P นะแต่วันนี้เราจะมาทำแค่ 3S 1P นะมาลองต่อนะบวกลบบวกอะไรประมาณนี้ต้องหากาวติดเนาะถ้าจะให้ง่ายใช้ตัวพลาสติกแบบนี้เนาะมันจะทำให้เรา
แท่งแบตออกมาได้ง่ายแล้วก็สวยงามนะแต่วันนี้ไม่มีเราก็จะใช้กาว2 หน้าแปะ ตัดแผ่นนิกเกิลนะต้องดูให้ดีนะตรงนี้อย่าพลาดนะไม่งั้นระเบิดใส่หน้าเลยนะ เข้ามานี่บวกลบบวกเรียบร้อยครับสมมุติพอเราแยกมันออกจากกันเนาะมันจะเป็นประมาณนี้ครับนะคือการอนุกรมนะโอเคเราจะมาเช็คไฟนะแล้วเราก็จะมาดูว่า BMS ต่อเข้ากับขั้วต่างๆยังไงบ้างครับ0 โวลต์ก็คือขั้วลบเริ่มจากขั้วลบฝั่งลบมันจะเป็นใหญ่ๆแบบนี้นะครับมิเตอร์จิ้มดูจุดแรก 3.7 โวลต์ 3.8 โวลต์ครับจุดที่2ระหว่างจุดนี้ตัวนี้ 7.4 โวลต์จุดที่3ก็ขั้วลบแล้วก็ขั้วบวกครับ 11.5 โวลต์พอเราได้กระแสไฟในแต่ละจุดเนาะเราก็จะมาดูที่ BMS นะครับเราก็ต่อตามนี้เลยจุดแรก0 โวลต์เข้าขั้วลบ 4.2 เข้าตัวประมาณ 3.8 8.4 เข้าตัวนี้ก็สุดท้าย 12 โวลต์ประจำเข้าตำแหน่งนะส่วนจุดที่ไฟเข้าออกก็จะหยุดอยู่ตรงนี้บวกและลบตรงนี้ครับบวกลบบวกตรงนี้ต่อไปใช้งานหรือว่าจุดชาร์จนะก็มีแค่นี้นะครับส่วนอีกตัวหนึ่งจะมาให้ดูระบบ 1S นะครับมันก็จะง่ายขึ้นมาอีกนะครับเพราะว่ามีจุดต่อแค่4จุดนะครับตัวนี้นะครับ B ลบเข้าไฟลบนะครับนี่คือระบบ 1S นะครับ 1S 2P ส่วน B บวกแล้วก็มาเข้าไฟบวกนะครับต่อ B บวกแล้วก็จุดต่อไปใช้งานก็จะเป็น P ลบ P บวกเป็นจุดที่ชาร์จแบตแล้วก็จุดที่ต่อไฟออกไปใช้นะครับ 1S จะต่อกี่พอแล้วกี่ตัวกี่ P ก็ว่าไปนะเท่าที่ตัว BMS มันรับได้นะครับ
สเพื่อวางตำแหน่งตัว BMS นะครับ0 โวลต์ 4.2 ประมาณนี้ครับ0 โวลต์เข้านี่แล้วก็แบตเตอรี่แล้วเข้าตรงนี้นะครับโคนลบตัวนี้ 8.4 มันก็น่าจะมาตรงนี้ข้ามหน่อยนึงประมาณนี้ได้ครับ4 โวลต์ก็มานี่ถ้าอยากให้สวยก็ต้องอ้อมมานี่เนาะต่อเล่นๆดูครับ แต่ว่าการใช้งานจริงๆมันต้องมีพวกท่อหดมาหุ้มนะครับเรื่องไม่บักกี้เลยจะคู่รูปเลยจุดสุดท้าย12 โวลต์เรียบร้อยลองวัดไฟดูครับ 11.5 โวลต์เรียบร้อยนะลองวัดไฟดูแต่ละจุดนะครับตัวนี้ 3.7 7.4 11 กว่าเรียบร้อยครับลองใช้งานครับเสียบเข้ากับพัดลมดูดควันของเราตัวนี้ใช้ 12 โวลต์เนาะโอเคครับก็เรียบร้อยเนาะถ้ารู้หลักการมันก็คงพอทำกันได้นะหวังว่าน่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็มากนะครับต่อก็ไม่ยากเท่าไหร่เนาะนี่ครับหลักการต่อ 12 โวลต์ 3S นะครับถ้าใครยังงงอยู่ว่า 1S 2S 3S ก็ลองย้อนกลับไปดูต้นคลิปนะครับมีอธิบายไว้นะครับโอเคฝากกดไลค์กดแชร์ถ้าเห็นว่ามีประโยชน์นะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ